Did you know สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะกรุณากำลังคิดไม่ตกว่ามื้อเย็นเนี่ยจะทำอะไรดีจะปลาทะเลหรือว่าปลาน้ำจืดคิดหนักเพราะว่าเพิ่งไปหาคุณหมอมาคุณหมอแนะนำให้ทานปลาเยอะๆเพราะว่าจะช่วยบำรุงสมองช่วยหลายอย่างเลยนะคะปลานี่ดีมากเป็นโปรตีนที่แบบยอดเยี่ยมแต่คุณหมอไม่ได้บอกนะคะว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือว่าปลาทะเลทราบไหมคะว่าอะไรดีกว่ากันถ้าไม่ทราบดู Did you know คุณรู้หรือไม่วันนี้ค่ะDid you know Did you know ปลาไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาทะเลถือเป็นทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพเนื่องจากเป็นแหล่งโปรตีนที่ย่อยง่ายมีคอเลสเตอรอลต่ำพร้อมทั้งอุดมไปด้วยวิตามินแล้วก็แร่ธาตุต่างๆมากมายแต่หลายคนก็อาจจะถามค่ะว่าจะเลือกอะไรดีระหว่างปลาน้ำจืดและปลาทะเลถ้าจะเปรียบเทียบปริมาณโปรตีนของปลาน้ำจืดและปลาทะเลจะพบว่ามีปริมาณใกล้เคียงกันอย่างไรก็ตามปลาน้ำจืดจะมีปริมาณแคลเซียมสูงกว่าแล้วก็มีระดับกรดไขมันไม่อิ่มตัวสูงกว่าเล็กน้อยนอกจากนี้ปลาทะเลจะได้เปรียบตรงที่มีไขมันโอเมก้า 3 มากกว่าโดยเฉพาะปลาทะเลน้ำลึกอย่างเช่นปลาแมคเคอเรลปลาแซลมอนและปลาทูน่าเนื่องจากมันอาศัยอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจึงต้องสร้างแล้วก็สะสมไขมันมากกว่านั่นเองอย่างไรก็ดีปลาทะเลน้ำลึกมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่แพ้อาหารทะเลแต่ทราบหรือไม่คะว่าโอเมก้า 3 ไม่ได้จำกัดอยู่ที่ปลาที่กล่าวมาข้างต้นเท่านั้นเพราะมีปลาไทยไม่น้อยเลยที่มีทั้งโอเมก้า 6 และโอเมก้า 3 ไม่น้อยเช่นกันยกตัวอย่างเช่นปลาจระเม็ดขาวมีโอเมก้า 6 ประมาณ 0.03 กรัมมีโอเมก้า 3 อยู่ถึง 0.84 กรัมส่วนปลาดุกมีโอเมก้า 6 ประมาณ 1.94 กรัมแล้วก็มีโอเมก้า 3 อยู่ประมาณ 0.46 กรัมขณะที่ปลาสวายมีโอเมก้า 6 ประมาณ 0.60 กรัมมีโอเมก้า 3 ประมาณ 0.45 กรัมส่วนปลาช่อนมีโอเมก้า 6 ประมาณ 0.77 กรัมมีโอเมก้า 3 ประมาณ 0.44 กรัมสุดท้ายคือปลาสลิดมีโอเมก้า 6 ประมาณ 0.19 กรัมแล้วก็มีโอเมก้า 3 ถึง 0.36 กรัมค่ะสรุปแล้ววันนี้ก็จะทำปลาทะเลทานก่อนนะคะแต่จริงๆไม่เห็นต้องคิดมากเลยกรุณาค่ะเพราะว่าซื้อมาแช่ในตู้เย็นแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องทานให้หมดอย่าไปทิ้งของกินนะคะเพราะว่าคนอดอยากทั่วโลกเยอะแยะไปหมดแต่วันนี้ปลาทะเลก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยปลาน้ำจืดแต่ว่าอย่างน้อยความขี้สงสัยของเราหรือว่าความลังเลของเราเนี่ยก็ทำให้เราได้รู้ข้อมูลเกี่ยวกับปลามากขึ้นนะคะทั้งหมดคือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะแต่ว่าก่อนลาเนี่ยขอถามนิดนึงทำอะไรกับปลาเดียแกงทอดหรือว่าต้มกินนอกบ้านเดี๋ยวเนี่ย